ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคุณผู้ชมครับออกอาการสับสนอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนั้นเผลอหลุดปากเรียกคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือว่าเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าอาการเบลอล่าสุดของผู้นำสหรัฐนั้นเกิดขึ้นระหว่างที่เขากำลังปราศัยโจมตีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันซึ่งเคยสานความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำของเกาหลีเหนือในสมัยที่ยังเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งโจไบเดนบอกแบบนี้ครับบอกว่าเราจะไม่มีวันลืมจดหมายรักที่เขาส่งไปให้คิมจองอึนประธานาธิบดีแห่งเกาหลีใต้หรือความนิยมชมชอบที่เขามีต่อปูตินช่างเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ไบเดนกล่าวขณะหาเสียงที่เมืองปอโตลาแวลลี่นะครับรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็ความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นทั้งที่ไบเดนนั้นเป็นเจ้าภาพต้อนรับและก็เลี้ยงอาหารค่ำแก่ประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำของเกาหลีใต้ด้วยนะครับซึ่งเดินทางมาเยือนทำเนียบขาวและอีกทั้งคู่ยังเคยจัดประชุมซัมมิตร่วมกันที่แคมป์เดวิดในเดือนสิงหาคมด้วยการที่ไบเดนมักพลั้งปากพูดผิดถูกเกี่ยวกับผู้นำต่างชาติเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายรับรู้กันมาดีและสำหรับผู้นำเกาหลีใต้รายนี้ก็ไม่ใช่เพิ่งโดนครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 นั้นไบเดนเคยเผยเรียกประธานาธิบดียุนซอกยอนว่าประธานาธิบดีมุนนะครับซึ่งก็คือประธานาธิบดีมุนแจอินอดีตประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นั่นเองนะครับในปีเดียวกันนั้นเนี่ยไบเดนยังเรียกชื่อผู้นำคนปัจจุบันและอดีตผู้นำของเม็กซิโกอียิปต์ฝรั่งเศสเยอรมนีและยูเครนสลับมั่วซั่วไปหลายครั้งนะครับอย่างเช่นกรณีของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนซึ่งถูกไบเดนเรียกว่าวลาดิมีร์ระหว่างการประชุมซัมมิตองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตที่ลิทัวเนียเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วโดยน่าจะเป็นการจำสับสนกับชื่อของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั่นเองครับค่ะอันนี้โจไบเดนบอกว่าเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เดี๋ยวช่วงพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาด้วยพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกานะคะแม้ว่าหลายชาติเนี่ยจะมีการยื่นให้กับศาลอาญาระหว่างประเทศโดยมองว่าการกระทำของกองกำลังอิสราเอลนั้นเรียกว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ดูเหมือนว่าทางการของสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่คิดแบบนั้นนะคะจากการเปิดเผยของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอย่างเจคซาลาวันมีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยไม่เชื่อว่าการที่ไปเข็นฆ่าหรือว่าโจมตีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาโดยกองกำลังของอิสราเอลนั้นเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การประเมินนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้นิยามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รับการยอมรับในระดับสากลคือเขามองว่ามันต้องดูที่เจตนาและยังยืนยันด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกองกำลังอิสราเอลเนี่ยมีการพยายามในการปกป้องพลเรือนที่บริสุทธิ์มากกว่าขณะที่ผู้นำของสหรัฐอเมริกานะคะอย่างโจไบเดนเนี่ยก็เชื่อว่าการปฏิบัติการในเมืองราฟานั้นทุกอย่างจะต้องผูกโยงกับการปิดจบอย่างมียุทธศาสตร์ที่สามารถตอบคำถามได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะมีการวางแผนอย่างไรต่อไปขณะเดียวกันนะคะเรื่องของความเข้มแข็งกองกำลังของทางการอิสราเอลเองก็ตามประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้ทางการของอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดเพราะว่าโจไบเดนมีการระงับการจัดส่งอาวุธบางอย่างเนี่ยให้กับทางการของอิสราเอลแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกานั้นณวันนี้เองเนี่ยยังมีความสัมพันธ์บางอย่างที่อาจจะไม่ถึงขั้นตึงเครียดเหมือนที่ใครมีความกังวลใจค่ะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ประเทศคูเวตนะครับบรรดาผู้บริจาคในการประชุมก็มีการจัดประชุมร่วมองค์กรการกุศลอิสลามระหว่างประเทศหรือว่า IICO แล้วก็สำนักงานการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นมีการดำเนินการในการที่จะระดมเงินทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ในกาซานะครับแผนการนี้เนี่ยครับก็มีการออกแบบเพื่อระดมความพยายามในการสนับสนุนการแทรกแซงด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยชีวิตผู้คนในกาซาและส่งเสริมเนี่ยครับเรื่องของการฟื้นฟูประชากรอย่างรวดเร็วทางด้านบาเดอร์ซาอุสอัลซูมาอิสผู้จัดการทั่วไปของ IICO บอกว่าเงินทุนข้างต้นนั้นจะถูกนำไปใช้เนี่ยครับ5 แนวทางที่แตกต่างกันได้แก่การแทรกแซงเพื่อช่วยชีวิตสถานที่พักพิงสุขภาพการศึกษาและเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจขณะเดียวกันนั้นกูเตเรสเนี่ยครับเรียกร้องให้มีการยุติสงครามโดยทันทีโดยปล่อยตัวประกันที่ถูกควบคุมในกาซาและเพิ่มการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังดินแดนของปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมเงินจำนวนนี้ที่จะมีการช่วยนั้นเนี่ยครับก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ 73,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งก็บอกว่าเน้นย้ำ
เรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดการหยุดยิงและก็เกิดการปล่อยตัวประกันและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับทางด้านชาวกาซาในทันทีครับขณะเดียวกันนะคะยังอยู่ที่คูเวตนะคะมีการประกาศจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะโดยประมุขแห่งคูเวตชิคมิชาอัลอามัดอัลยาเบอร์อัลซาบาแล้วก็ยังคงแต่งตั้งให้หลานชายของตัวเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีรวมไปถึงมีการควบตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงน้ำมันการเงินแล้วก็ต่างประเทศเอาไว้ตามเดิมการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ชิดมิชาลประกาศยุบสภาครั้งที่2นะคะจากความไม่ลงรอยกันอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประมุขหรือว่ารัฐสภาเองก็ตามแล้วก็การยุบสภาที่ผ่านมานี้เกิดขึ้นหลังจากที่คูเวตเนี่ยจัดการเลือกตั้งไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกภายใต้การนำของชิดมิชาลนะคะที่ขึ้นสู่อำนาจเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาแต่การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนี่ยทำให้ตัวเขาเองมีอำนาจในการควบคุมเรื่องของกฎหมายใหม่แล้วก็มีการระงับใช้บางมาตราของกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นเวลา4 ปีด้วยรวมไปถึงกฎหมายที่มีการระบุว่าต้องมีการอนุมัติจากรัฐสภาแล้วก็ประมุขในการปฏิบัติตามหรือว่าเรื่องของกฎหมายต่างๆค่ะครับคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการที่ล่าสุดมีการรายงานข่าวนะครับว่าเวียดนามนั้นมีการเลื่อนการประชุมระหว่างผู้บริหารระดับสูงของเวียดนามผู้นำของเวียดนามกับทางด้านผู้แทนพิเศษเพื่อการดำเนินการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปนะครับเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับสหภาพยุโรปอย่างยิ่งมีการรายงานข่าวนะครับว่าเดวิดโอเซลิเวนผู้แทนพิเศษเพื่อการดำเนินการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยกำลังจะเดินทางเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็มีแผนที่จะพบกับเจ้าหน้าที่ในเวียดนามเนี่ยครับวันที่ 13-14 พฤษภาคมแต่ปรากฏว่าทางเวียดนามนั้นได้ขอเลื่อนการประชุมดังกล่าวออกไปเนื่องจากว่าผู้นำนั้นยุ่งเกินกว่าที่จะพบกับเขานักการทูตคนหนึ่งที่ทราบโดยตรงเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่ายืนยันเรื่องการเลื่อนนี้โดยหนึ่งในนั้นบอกว่าเวียดนามเสนอวันใหม่ในเดือนกรกฎาคมนักการทูตบางส่วนนั้นบอกว่าบุคคลที่คุ้นเคยกับการสนทนาบอกว่าการเลื่อนประชุมเกี่ยวข้องกับการเตรียมการสำหรับการเดินทางมาเยือนที่จะเกิดขึ้นในเวียดนามนั่นก็คือการมาเยือนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่นานจากเรื่องนี้เนี่ยครับปรากฏว่าคณะผู้แทนทางการทูตสหภาพยุโรปในกรุงฮานอยก็ออกคำแถลงอธิบายการเลื่อนประชุมว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและกล่าวด้วยว่ากำลังหารือเกี่ยวกับการกำหนดวันใหม่ของการประชุมกับทางการของเวียดนามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามก็บอกนะครับว่าเวียดนามนั้นกำลังหารือกับสหภาพยุโรปเกี่ยวกับกำหนดวันประชุมใหม่และเมื่อถามถึงความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะเดินทางเยือนประเทศเวียดนามเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนั้นจะมีการให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งด้านสถานทูตรัสเซียในกรุงฮานอยนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตอบกลับเรื่องนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าผู้นำเวียดนามนั้นเนี่ยได้เชิญประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเยือนเมืองฮานอยเนี่ยหลายครั้งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ในกรุงเฮกนั้นจะออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในเดือนมีนาคมเมื่อปี 2566 ข้อกล่าวหาคือก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนแต่ว่าเวียดนามเองนั้นก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศแต่อย่างใดครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเวียดนามก็ได้รับรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยได้รับคำเชิญแล้วและก็บอกว่าวันที่สำหรับการเดินทางนั้นจะตัดสินใจหลังเข้ารับตำแหน่งใหม่ในในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งของปูตินนั้นเนี่ยรับปากรับคำเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีการเดินทางเยือนเวียดนามก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยครับเรื่องของการประชุมกับสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยเวียดนามก็เลยขอเลื่อนไปก่อนเลยอยากจะเตรียมการในการต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินรัสเซียนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ให้กับเวียดนามและก็มีบทบาทสำคัญในการแสวงหาประโยชน์ร่วมกันกับแหล่งก๊าซของเวียดนามในทะเลจีนใต้น่านน้ำที่จีนนั้นอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตนเองอยู่สหภาพยุโรปเองก็เป็นคู่ค้าสำคัญของเวียดนามได้บังคับเนี่ยใช้มาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียอย่างกว้างขวางแล้วหน้าที่ของทางด้านโอซาลิเวนเนี่ยครับคุณผู้ชมนั่นก็คือต้องการที่จะทำให้ประเทศต่างๆนั้นเนี่ยร่วมมือกันเล่นงานรัสเซียโดยเฉพาะเนี่ยการที่จะไม่ส่งเรื่องของสินค้าต่างๆที่สามารถใช้ได้2ทางทั้งทางพลเรือนและทางทหารซึ่งเวียดนามเองเนี่ยก็มีศักยภาพในการผลิตชิปซึ่งตรงนี้แหละยุโรปเนี่ยหวั่นเกรงว่าเวียดนามนั้นเนี่ยจะมีการส่งเรื่องของชิปเนี่ยให้กับทางด้านรัสเซียนะครับตอนนี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับสหภาพยุโรปพอสมควรเวียดนามนั้นไม่ร่วมประชุมด้วยขอเลื่อนไปก่อนขอคุยกับปูตินก่อนแล้วกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ